น่าเบื่อจังเป็นโรคตาแฉะแต่ไม่มีของเล่นให้อีกชีวิตทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้นั่นตัวอะไรอะน้องๆสังเกตดูดิเนี่ยตรงนี้น่าเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตัวอะไรอะสไปเดอร์แมนต้องเสริมได้ใช่ไหมไอ้ปุ่มอะไรอะเนี่ยปุ่มอะไรอะน้องๆรู้จักกันนะเลือกเสียงได้เก็บเดี๋ยวพี่จะมีป้ายชื่อร้านด้วยนี่ป้ายชื่อร้านเขาเนาะโยโย่มอยเจเนมอนโคชะโอ้ทุเรศว่ะสไปเดอร์แมนทุเรศเลยดูตาเขาดิเขาทำละเอียดมากเลยพี่บอกเลยนะว่าอันนี้พี่คิดว่าน่าจะไปซื้อจากวัดปักน้ำนัดคิดเนาะคือนัดคิดมินี่แล้วก็สกุชชี่ครับใครอยากได้สกุชชี่หรือสไปเดอร์แมนหรือไอรอนแมนก็ไปซื้อที่วัดคิดนัดคิดได้เลยพูดถูกอะไรเนี่ยก็ชื่อจะเป็นอันนี้โลโก้เขาใช่ไหมเดี๋ยวดูโลโก้เขาเลยเขาไม่มีโลโก้เขาต้องดึงโลโก้ด้วยแหละไม่มีครับแป๊บหนึ่งนะนี่แหละคือสิ่งที่น้องๆควรอยากได้คือน้องผู้ชายผู้ใดที่ชอบสไปเดอร์แมนก็ไปซื้อนวัดคิดหน้าโยวันนี้ฉันจะมาอยู่กับพายุแกดูสิฉันจะนอนยังดูท่านอนครับฮาบุยมากินฟลายก็ขอคลิปนี้ไปดูเบื้องหลังขอซื้อเนี่ยแล้วนี่มันดีมันมืดเลย